ค่ะกราบนมัสการนะคะพระเทพปริยติสุธีเจ้าอาวาสวัดไทยดารัมศาลานะคะมโคหัญญาหลมิตาสิงยูดารัมศาลาเมืองเล็กๆอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอินเดียตั้งอยู่ในหุบเขาท่ามกลางป่าสนมองเห็นยอดเขาหิมาลัยขาวโพลนด้วยหิมะในเมืองนี้มีวัดไทยธรรมศาลาวัดไทยวัดเดียวในเมืองแห่งนี้ค่ะอะไรเป็นแรงจูงใจให้ท่านมาเปิดวัดที่ดารัมศาลาแห่งนี้ค่ะคือเมื่อปี 2557 เราก็ได้มากับคณะเยาวชนเข้ามาศึกษาภาษาอังกฤษกันซึ่งในชีวิตของเรามันก็เกือบอายุ 60 ปีไม่เคยเห็นหิมะมาก่อนแล้วมันเป็นภาพที่สวยงามมากนะสวยงามมากรู้สึกว่าสถานที่แบบนี้มีในโลกด้วยหรือความรู้สึกในใจของเรามันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆเข้ามาในใจเรามากไปกว่านั้นสภาพแวดล้อมที่นี่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรกับเราสูงมากทิเบตเขามีอัธยาศัยอย่างหนึ่งเขาชอบช่วยเหลือแม้ว่าเราจะไม่รู้จักกันเนี่ยถ้าว่าอยู่ใกล้ชิดกันเขาจะมีส่วนช่วยเหลือทันทีเลยแล้วอย่างยิ่งคือสถานที่ที่เนี่ยเรามองดูเนี่ยคนที่มาที่เนี่ยจากยุโรปอเมริกาแคนาดาที่เขามาเนี่ยคนที่นี่มาแล้วส่วนมากเขาเป็นคนที่มีจิตเป็นกุศลเบื้องต้นแล้วต่อมาคือฝังใจว่าแบบที่นี่จุดประกายละจุดประกายว่าเรารู้สึกชอบสภาพแวดล้อมบรรยากาศแล้วก็ที่มากไปกว่านั้นคือเห็นพระเนนจุดตรงนี้เป็นศูนย์พัฒนาภาษาเขามาพัฒนาภาษาอังกฤษที่นี่แม้แต่นักศึกษาไทยก็เหมือนกันหรืออาจารย์คนไทยที่เราเรียนภาษาอังกฤษก็มาที่นี่แต่ว่ามันไม่มีที่รองรับต้องอาศัยที่เกสต์เฮาส์บ้างหรือว่าไปอยู่บนคารวาสคือเรามีของดีแต่ไม่สามารถจะสื่อออกไปได้คือเป็นข้อจำกัดแล้วเมื่อพระเนนอยู่ในประเทศของเราเนี่ยมันมีความสำคัญมีความรู้ในวัดพอออกมาต่างประเทศเราฉะนั้นเราจะเห็นว่าศาสนาอยู่ในเถรวาทเรากับมหายานจึงต่างกันมหายานเขาสามารถแพร่ไปทั่วโลกได้เพราะเขาได้ภาษาและอาตมาก็เลยมีเหตุจูงใจว่าอยากจะเอาตรงนี้เป็นเครื่องกระตุ้นการศึกษาด้วยหนึ่งแล้วก็ที่มากไปกว่านั้นอยากจะพัฒนาพระด้วยคือพระสงฆ์อยากให้เป็นศาสนทายาทที่ถาวรคือเมื่อเรามีระบบการศึกษาพอการศึกษาแล้วจะให้ถึงครบวงจรได้เราต้องมีการปฏิบัติปีอะไรคะที่เริ่มที่จะมาสร้างวัดไทยที่นี่คะเราเริ่มตั้งแต่ปีนั้นเลยปี57เพราะว่าพอท่านมาปุ๊บก็เริ่มโปรเจกต์เลย9 ปีที่แล้วก็เริ่มโปรเจกต์เลยนะคะพอมาเดือนนะจะมาประมาณปลายเดือนมีนาแต่เราก็ตกลงว่าเราเริ่มเดือนพฤษภาเราเริ่มเลยก็แปลว่าสร้างใช้เวลาก่อสร้าง9 ปีที่นี่ใช้เวลาก่อสร้าง9 ปีนะคะแล้วก็แบบว่าในระหว่างก่อสร้างได้มีอุปสรรคอะไรบ้างคะอุปสรรคคือที่นี่ก่อสร้างยากมากเพราะว่าวัสดุการก่อสร้างการที่จะขึ้นมาเนี่ยเป็นภูเขาการขนย้ายวัสดุมาเราไม่สามารถจะส่งวัสดุที่ก่อสร้างจะเป็นเหล็กหินปูนทรายเข้ามาถึงที่ก่อสร้างได้เราต้องวางบนถนนแล้วก็ลำเลียงขึ้นมาเป็นการก่อสร้างที่ค่อนข้างยากแล้วก็คนที่รับผิดชอบการก่อสร้างเนี่ยนะเขาก็มีศรัทธาเป็นเจ้าของที่เขาก็อยากจะสร้างที่ดีที่สุดเนี่ยเราจะเห็นว่าทั่วไปที่เขาสร้างตึกธรรมดาสร้างง่ายๆแต่ว่าที่นี่เราสร้างด้วยใช้หินแกรนิตเป็นกำแพงเพราะว่าที่นี่อากาศค่อนข้างรุนแรงถ้าเราสร้างง่ายๆฉาบปูนธรรมดาเหมือนประเทศไทยเดี๋ยวความชื้นอะไรต่างๆก็เกิดแล้ว2 ปีอะไรสีก็จืดจางต้องซ่อมต้องแซมอะไรต่างแต่พอเราสร้างตรงนี้มันจะไม่เป็นมาตรฐานเราไม่ต้องกังวลในการดูแลแต่ช้าหน่อยเรายากหน่อยแต่ว่า9 ปีนะใช้เวลานานมากเลยนะคะก็พอดีติดโควิดอยู่2 ปีก็เลยหยุดขาดการก่อสร้างเพราะมันไม่สามารถจะอยู่ได้พระไทยเราก็ต้องกลับกันหมดเมืองในหุบเขานี้ที่นี่ถือเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของผู้ลี้ภัยชาวทิเบตมากมายอาศัยอยู่ในเมืองแห่งนี้และเป็นที่อยู่ขององค์ดาไลลามะที่14ด้วยก็พอเรามานี่ปั๊บเนี่ยลามะหลายๆองค์เขาก็อยากจะเป็นอย่างเราเพราะว่าเห็นเราอิสระเราไปไหนเราไม่ต้องมีโรงครัวก็ได้เราสามารถอยู่ได้แต่ใช้ชีวิตพระเราบิณฑบาตเราก็มีเขาก็ใส่บาตรให้เราค่ะตรงนี้
เลยพอมาตรงเนี้ยมันก็เป็นจุดนะจุดที่เรามาตรงนี้พระที่จะเข้ามาอยู่เราก็ต้องกรองเราโชคดีอย่างเราได้รับอานิสงส์ว่าองค์ไดลานมะเมื่อพระองค์มาอยู่ใหม่ๆพระองค์เคยไปเยี่ยมประเทศไทยแล้วพระองค์ไปศรัทธาพระเถระของเราไปเจอหลวงพ่อพุทธทาสสมเด็จยานสังวรวัดโรนี้พระองค์เรื่องใสปฏิปทาเวลาท่านเจอนะคะแม้แต่เนนเนี่ยแบบเวลาที่พาลูกก็จะบวชทุกปี แล้วก็จะมากราบท่านนะท่านเจอเนนเนี่ยท่านกราบเนนอย่างนี้ทุกครั้งเลยค่ะท่านยกย่องมากเราเนี่ยก็ก้มไม่ทันท่านเลยนะคะเพราะท่านลงไปอย่างนี้กับเนนเราก็จะลงกันไปแทบจะลงไปที่พื้นด้วยกันเลยค่ะพระองค์เราเห็นพระองค์อ่อนมากไม่แต่คือท่านเป็นคนอ่อนน้อมกับทุกคนมากค่ะคือถ้าเจอพระเถระเรานะคะท่านจะกราบท่านจะลงไปอย่างนี้ทุกครั้งแหละเมื่อปี59เราเริ่มธรรมญาตราครั้งแรกซึ่งเราไม่เคยรู้อะไรสักอย่างเลยในข้อมูลในการที่จะเดินหิมาลัยความสูงระยะทางอุปสรรคต่างๆเราไม่รู้มาครั้งแรกเลยทำแบบเหมือนคนตาบอดได้แต่ตาพาพระมาหมอก็ไม่มีพระองค์ทราบข่าวเรียกพระสงฆ์ไทยเข้าไปนะพระสงฆ์ไทยเข้าไปก็ถามว่ามีโรคประจำตัวไหมเคยขึ้นสูงไหมแล้วรู้เส้นทางไหมมีหมออะไรต่างๆพระองค์จะถามปรากฏว่าเราไม่มีพระองค์ก็ให้หมอดำดูแลแล้วประกาศชุมชนทิเบตให้คอยดูแลเราตลอดสายแล้ววันนั้นน่ะมันยังซึ้งใจอย่างว่าพระองค์ก็ตอนที่เราจะเดินพระองค์ก็มาส่งพระองค์ส่งคณะสงฆ์เราก็กำลังยืนอยู่ยืนต้อนรับพระองค์เสด็จออกจากวังมาจะขึ้นที่แสดงธรรมท้องพระโรงของพระองค์มาถึงตัวอาตมาเป็นอยู่ท้อแถวพอปั๊บเนี่ยพระองค์จะจับมือจูงเราไปด้วยแล้วแต่พระองค์ทรงเนี่ยมันคล้ายๆว่าพระองค์จะเอามือรองรับตั้งไว้ทางล่างเราใช่ค่ะซึ่งเราสังเกตดูเนี่ยที่ความท่านจะเดินแบบนี้แหละคล้ายๆว่าเราความจริงเราเป็นเด็กเราแต่ท่านทำแบบนี้ตลอดท่านอ่อนมากแล้วบอกโอ้ความอ่อนน้อมแล้วยกย่องมากปกติเหมือนเราเดินกับผู้ใหญ่เราจะเป็นฝ่ายเอามือรองท่านใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าท่านจับมือเราแบบนี้ทุกครั้งเลยค่ะก็เลยตรงนี้เป็นสภาพที่แบบเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะจุดประสงค์ที่คุณว่าหนึ่งเราได้ศึกษากับพัฒนาการศึกษาทั้งเยาวชนด้วยเนนด้วยแล้วก็ยังพัฒนาศาสนทายาทคือพระสงฆ์ที่พระสงฆ์ไทยเราที่ท่านมีศรัทธาอยู่แล้วเราก็ต่อยอดโดยการที่จัดคอร์สปฏิบัติให้ท่านเข้มแล้วก็พาท่านมาฝึกฝนตรงนี้จุดประสงค์หลักของการที่แบบธรรมยตราหรือธุดงค์เนี่ยค่ะคืออะไรคะคือเป้าหมายเนี่ยเป็นการขัดเกลาตัวเราเองโดยตรงเลยนะมุ่งหน้าสู่เมืองเลลาดักเดินเท้าธรรมยาตรา700 กิโลเมตรร่วมเดินทางกับ150ชีวิตจากเมืองดารัมซาลาไปยังเมืองเลลาดักอยู่เหนือระดับน้ำทะเลค่อนข้างมาก 3,500 ถึง 5,500 เมตรเพราะฉะนั้นอากาศจะบางมากกว่าปกติผ่านภูมิประเทศภูเขาสูงลำธารเชี่ยวกรากที่กั้นกลางเส้นทางความสูงเหนือระดับน้ำทะเลระดับออกซิเจนต่ำลงเรื่อยๆทำให้การเดินทางในวันต่อๆมาเริ่มยากลำบากส่งผลต่อสุขภาพและหลายๆคนมีอาการป่วยแต่ความศรัทธาและความมุ่งมั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนที่ร่วมเดินทางเข้าใจความหมายของการเดินทางในครั้งนี้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับสภาพธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยไอสิ่งที่เราจะได้ตอบแทนมาคือภาระภายในใจเราจะความกังวลความทุกข์ความคับแค้นในใจเราเนี่ยเราจะเริ่มเข้าใจชีวิตจริงๆว่าชีวิตเราไม่ต้องการอะไรมากหรอกต้องการความเป็นอิสระต้องการว่าไม่มีภาระต้องการไม่มีความกังวลต้องการไม่มีความกลัวพอเรามาใช้ชีวิตอย่างนี้พอเราไม่กลัวแล้วที่ไหนก็ได้เราไม่กลัวอะไรเราไม่ต้องการอะไรจิตใจเราก็เหมือนกับว่าแค่ทานก็ไม่ได้มากอะไรพอเต็มท้องมันก็เท่านั้นจบไปวันหนึ่งคุณจ
จะมีอาหารดีขนาดไหนหม้อใหญ่ขนาดไหนอะไรมากก็เท่านั้นนอนไม่ต้องที่นอนบ้านหลังใหญ่ขนาดนั้นก็นอนนิดเดียวเที่ยวเดียวมันแค่นอนขอให้หลับทานก็ขอให้ได้อิ่มอยู่ไปวันๆสบายมีแต่ความสุขความอิสระทางจิตใจไม่เป็นภาระในการต้องแบกรับพระเจ้าสอนเราศาสดาสอนเราให้มาแก้ไขตัวเองเขาว่าเราอย่าโกรธลงโทษเขาหากว่าเราไม่เป็นเช่นเขาว่าหากว่าเรานั้นเป็นเช่นวาจาอย่าโกธาเพราะเราเป็นเช่นนั้นจริงไม่เอาไม่ต้องสนใจใครนี่จำเข้ามานะ แล้วท่านจัดโปรแกรมนี้บ่อยแค่ไหนคะปีละครั้งปีละครั้ง ปีละครั้งเจตนาเราอยากจะให้พระเราได้เรียนรู้นะให้เขารู้ว่าชีวิตพระเราไม่ใช่แค่บวชแล้วอยู่บางครั้งเนี่ยเราถ้าเราไม่พาไม่สักไม่เขาเรียกว่านิสัยนะเวลาบวชปั๊บเนี่ย ต้องมารับนิสัยถูกต้องอุปชาอาจารย์เขาเรียกว่าต้องเรียนนิสัยทีนี้เราอาตมาเป็นในฐานะพระเถระเป็นพระสังฆาธิการเป็นอุปชาปั๊บเมื่อกุลบุตรมาบวชเราจะสร้างนิสัยเขายังไงนิสัยคืออะไรนิสัยพระเจ้าสอนไงต้องบิณฑบาตนะผมบ้างพระคุณนะอยู่โคตรไม้นี่คือนิสัยถ้าเราไม่มาเรียนนิสัยอย่างนี้เราบวชมาเราไม่ได้นิสัยเราไม่ได้ฝึกนิสัยเราก็ไม่ได้ประโยชน์ตรงนั้นเลยก็นะอยากฝากเนาะลืมอะไรลืมได้พระเจ้าว่าอย่าลืมเรื่อง5เรื่องที่เราต้องนึกเสมอในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธหรือไม่ใช่ชาวพุทธก็ตามที1เราต้องแก่เราต้องเตรียมตัวแก่หรือยังเราต้องเจ็บนะเราต้องตายเราต้องพัดพรากจากของรักของชอบใจทุกอย่างไม่มีข้อยกเว้นและเรามีกรรมเป็นของตัวคือการกระทำของเราเนี่ยบ่งอนาคตว่าเราจะเป็นคนอย่างไรจะอยู่เป็นคนแบบอนาถาหรือมีที่พึ่งจะสงบหรือฟุ้งซ่านวุ่นวายก็นี่แหละการดำเนินชีวิตของเรานี่คือหลักสำคัญที่เจ้าชายสิทธัตถะไม่สามารถอยู่ในวังได้เพราะองค์เห็นภัยสิ่งเหล่านี้เราต้องนึกไว้เสมอชีวิตเราไม่ใช่อยู่แค่นี้ชีวิตของเรามันเหมือนโดนต้อนเข้าที่แคบไปเรื่อยๆนะต่อไปร่างกายของเราเนี่ยนะตอนนี้อาจจะทำให้เราหลงง่ายบางทีเราบางครั้งเราเบื่อเราหากิจกรรมอะไรที่คลายเหงาได้ไปหาเพื่อนได้ไปเที่ยวภูเขาเที่ยวน้ำตกเที่ยวสังสรรค์อะไรได้แต่วันหนึ่งร่างกายนี้ไปไม่ไหววันนั้นแหละมันจะเป็นข้อจำกัดของเราและเราจะอยู่ยังไงนะสิ่งที่นะสำคัญที่สุดนะในชีวิตที่เราต้องภูมิใจว่าเราเกิดมาเจอพระพุทธเจ้า45 วันที่ผ่านความลำบากกับ150ชีวิตมีภิกขุภิกขุณี แม่ชี และเพื่อร่วมเดินทางเพื่อสันติภาพได้สิ้นสุดลงเมื่อเรามาถึงเมืองเรราดักหรือที่ใครหลายๆคนรู้จักในนามทิเบตน้อยที่นี่คือที่ปลายทางการเดินทางของเราไฟนี้ค่ะแบบว่าคือกระบวนเขาต้อนรับลงมาคือมารอรับตั้งแต่แบบหลายๆคนก็มารอกันตั้งแต่เช้าแบบกว่าจะคณะเดินมาถึงแบบประทับใจมากกับขบวนแบบทุกคนน่ารักมากมากันทั้งหมู่บ้านแล้วก็แบบอย่างที่เห็นเราก็เห็นแบบอย่างที่เห็นแบบ it's amazing experience that it's just so much love that everyone waiting for this moment that the monk is coming and they get blessed by this moment and hi say hiการเดินทางไกลครั้งนี้นอกจากได้จิตที่สงบได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ว่าจะอยู่ในเหตุการณ์ที่ยากขนาดไหนหากเรามีสติเราก็จะผ่านเหตุการณ์ต่างๆนั้นไปได้ที่ภูมิใจมากที่สุดคือรู้สึกเหมือนได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้า
ได้เดินตามรอยพระบาทที่พระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลาย ได้ฝึกตนและกระทำไว้แล้วในอดีต Thank you all so much for watching. Your support means the world to us, and we appreciate every like, comment, and share. See you in the next video.